กดดิกดเออไปได้ไม่ไปสักทีอะ ไปสักทีหนึ่งแม่ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครพูดคำนั้นเลย ไม่มีใครทักทายเลยโอ้เร็วกันมาก ทักทา ทำ ย ไมต้องอัดด้วย ต้องทักทายด้วยกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆชาวโซเชียลแชมป์ได้ไหม สาสวรรค์ แล้วแต่ อิลูมิเนต ตามที่ท่านสบายใจ เอาที่สบายใจ ไปแล้วดูนี่ โอ้ เฮ้ยรอด้วย วิ่งช้าวิ่งช้า เขาขี่ ว่ะ เขาขี่หลังหน่อยได้ไหมให้หนอนน้อยขี่หลังหน่อยเถอะสงสารเฮ้ยดูหนอนน้อยจบแบบเจ็บๆให้หนอนน้อย ระบา โอ้ ย ยแค่7.1อะปิดปีกแล้วด้วย อื้อ เพื่อเดี๋ยวอิ่มมากเลย โอ้ ให้เอาอิ่ม300 วิมามั่ง เอาเฟเตอร์ ฟ้องอยู่ ดอกแรกครับโหดสุดๆโอ้โห ละอองแสงเวิร์นโค กระตำเรียนสกิล เรียนสกิลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครั ทำไมโบชอบขับจังเลยอะตอนนั้นเข้าไปในสกายแล้วหัวเราะคนเดียว จามโบเขาไม่เต็มครับนี่คือเรื่องจริงไม่เต็ม ถามชื่ออะไรก็บอกอาตวยอาตวย โอ้ย ก็ขาชื่อตัวเดี๋ยว ระบาย โด โยไม่ได้กินหรอก โอ้หลับเพื่อ เรื่องเดี๋ยว อิลูมิเนต หลบมาทะลวงไส้ดูเปี้ยง500โอ้ย อิลูมิเนตคอนแห่งแสง ไอ้ดังโงยักษ์อย่าอู้ โดนหัวเราะกัน โค หัวเราะบ่อยมากเลย เลส ข้าเป็นคนลาเลย ละเลย ระบาย ไม่ตีอะแกอะ เอ็งถามก่อนว่าตูมีสกิลตีไหม มี อะไรมั่ง เลส อันนั้นแหละ เอาเฟเตอร์ ชาร์จลูกบอล โอเคถ้าสามลูกบอลฉันจะไม่หิวพวกแก ไม่งอนะเมตร แสงแผดเผา ไม่เมตรธรรมดาเมตรมาก พวกเอ็มมาเต็มครับ ไลท์ฟอล ทางไหนเนี่ยแกจะบอกไม่รู้ทางฮะอายเขา แล้วอัดแล้วอะได้อัดไปะเนี่ย อืม อืม คอนแห่งแสงละอองแสงเวิร์นโค เขาฉาบ สาสวรรค์ ปันเลยฮะ มารับแกะกันสักการ กันดูติดรอบเดียว เพื่ออะไรดิ เลสอิลูมิเนตอิลูมิเนต ปลุก กระ ปลุ ทื ก บ ที นะ เดียวปลุกทีเดียวเออ ผม ตื่ มาน เถิดน้ำคิดเด้ง อิลูมิเนต ดู เลส อะดู เอาเฟเตอร์ อะไรอิซูมิโนะ ชูมิเนต โอเคโอเคไม่หนุก จะคิวเอง พวกท่านคอยดูให้ดีนะครับว่านี่คือท่าโหไหล นี่คือท่าโหไหล เอ้ย โอ้ เอ้ย ย โอ้โห หอย นิดเดียวเองอะ นี่คือท่าโหไหล เห็นแล้วเอ้ย เอาจริงๆอ่ะนี่คือท่าโหไหลนะ ค่านางเท่าไหร่เนี่ย 170มีลิสเตย์อยู่ ฮะ ให้รีเป็นสายชาเลยไหม หอย มาลองมาใหม่ดิลองใหม่ดิไม่ต้องรีเดี๋ยววันแล้วด้วย อยากใส่แฟร์65ดิ ไม่ น่ะเห็นไหม ก็ไม่ใส่แล้วไงเนี่ย แล้วนางก็จะเปลี่ยน นั่นไงเพื่อไง2-3 วิเอง
3 วิ ก็2-3อะ 2-3 ต้องมี เพื่อ 3 อะไร อะ2-3-6ไงมาใหม่มาติดไหม สบาย มาเดี๋ยวหลับยาว โอ้ยจะปล่อยหน่อยหน่อย ๆกรามบอกให้เราหลับอ่ะ เนี่ยหลับยาวๆเลยเนี่ย กี่วิวะเดี๋ยวเอาดูก่อน 1 วิ 2 เลส หมัวแล้ว อิลูมิเนต หลับไปงั้นแหละลืมไปเลย อืมกำลังจะอืม กำลังจะเปลี่ยนเซตเลย ไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยอะ โอมสะอองแสง เดี๋ยวปามา เอาเฟส มาค่ะ นี่ด่าแบนหายแล้วครับแบนวอย มารับแกะกันเถอะค่ะ เดี๋ยวแว้นไม่ได้เดี๋ยวแว้นไม่ได้ โอ้ยหอย แว้นไม่ได้อีก1 วิแว้นหมด โอ้โอด โต ไปเลย สะอองแสงเฟิร์นโฟ มันหาดีวะ โอ้ แสงเฟิร์นโฟ มันคิวตัวเองทีเลือดเต็มเลยวะ พี่จ๋าอยากไม่แว้นปะ อยากไม่แว้นปะ เฮ้ย โอ้โหนี่เดี๋ยวแป๊บเดียว ทางไหนอ่ะ ตรงนี้ไม่รู้อ่ะ จ ใช่ ำโอ้ไม่ แล้ว นะ ค่าตีแล้วแหละ ไม่ได้บังคับนะแต่แกต้องรู้ โอเค ไม่ต่อก็ได้ ควันแห่งแสง เลิกแว้นซะ มีคีน ไอ้ครูดาวเสร็จแล้วมีขี้นะ เอาเฟเซอร์เลสโอมอิลูมิเนต นี่ไม่งอด้วย แกะไม่หิว งอนด้วย แล้วซับก็แบบจะใช้ไม่ได้ โอ้โหทันโหดด่าโหดแล้วบอกให้ ไม่แกะเขาแว้นยังเบย ฉันวิ่ง 8.2 อ่ะแก ดูดไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ค่ะ ต้องทวงก่อนเฮ้ยอันตรายอู้มันหนุกมากแล้วเนี่ย โดนทำร้ายร่างกาย รีเซ็ตปะ อยากขาด นี่ที่ได้จมกอง ฆ่าได้ไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย ไปบอสเลยปะฆ่าให้หมดอ่ะ เดี๋ยวไปบอสเลย สองแสงพันธนาการอยาก มันยังไม่หมดเลยอีกตัวนึงนะโอมเอาเฟเซอร์ควันแห่งแสงอิลูมิเนต นี่แกต่อสู้ที่ดีที่สุดคือแอบหลังเสาอะ แพ้นะ เอาเฮ้ยอีเจ็ดจังเลยแทนถึงหมดแล้ว ควันแห่งแสงอิลูมิเนตฮิลเอาเฟ
จะทำหินตกใส่หัว อย่าเพิ่งฆ่านะ เดี๋ยวพึ่งนะติดมันติดชุบอยู่ อีก7 วิ ห้าสี่สามสองหนึ่ง มุกซะแล้ว ตีดิอู้อยู่ได้ ก็เดี๋ยวดิรอสกิลคูลดาวน์อ่ะ พูดมากมาตีเองกระดูก โอมปักษาสวรรค์พรแห่งแสงโอม จ้า ฟื้นฟูมารับแกะกันเถอะค่ะ รีแล้วเหรอไม่คิดมันรับแบบเดียวเนี่ยเพิ่มช้าให้เขาอีกโด มารับแกะกันเถอะค่ะ เอ้ยนี่อ้าวไม่รันต่อ ออมแสงฟื้นฟู ตีมาได้ขอบอกเป็นสายเอจีอะ แล้วเตะเฮ้ยมันอันตรายอยู่ จ้า ใกล้ หั ไม่ ว ได้ ทิ่ม ถ้าหนูยอมแพ้นะโอมนุ่มเหน่ง เวละเอ้ยลิกโดกระโดดกระโดดโอ้ ไม่เป็นบาด ชแวกเกมโหมด ไม่เป็นบาดระบาย นั่นตักเพื่อ ออมแสงฟื้นฟูโอมได้รักษา นี่รอหนอนน้อยเลย พี่เบาหวานเบาหวาน พรแห่งแสงละอองแสงฟื้นฟูปักษาส ดู ว่าง เบาหวานผมซะก่อน ช้ากว่านอนอีก พรแห่งแสงละอองแสงฟื้นฟู มารับแกะกันเถอะค่ะ หัวทิ่มตลอดเลยได้อุ้ยอโนบิไอบิชอืมาร์จ ทำไมเขาไม่พูดเลยอะ ไลท์เป้า หลับใน หลับไหน หลับใน จะอ้วกครับแหม ไหนจะอ้วกกินแมงสาบ แพ้ท้อง เงียบแล้วสงสัยไปอ้วก พรแห่งแสงเอาเฟเวอร์ เงียบไปอ้วก ละอองแสงฟื้นฟู
เว้น แสงแผดเผาแบบนี้นะคะอิลูมิเนตทุกคนอย่ายอมแพ้นะง่วงจังเลยง่วงจังเลย บักสองเหรอ นับให้นับ ไม่ต้องบักก็ได้เดี๋ยวหนูกดตาม อ่ะโอเคงั้นไปเลยป่ะ กดเลยบักสอง บักสองมันจะมีอันเวทเรียงตัวปะไม่เรียงแฮะ ไม่เลียง มันไม่ได้เยอะอะ ก็ สถิติที่เข้าก่อนมามันเท่าไหร่นะ300ปะหรือ400 จีไม่เคยจำนี่จะคุยด้วย จ มานับแกะกันเถอะค่ะ จำโอ้ย อย่างเงี้ยชอบรันน่ะ เกราะสายคุ้มครองอิลูมิเนตเลสเตเตอร์รักษา ฮัลโหล หือ ใครเข้ามาสักคน อ่ะเป็นไหนแล้วบัว ำจ๋า หือจงจ๋าตุ๋ยกระดาษปากมึงไม่ จง แหมเรียกซะจงจ๋านะฟังแล้วขนลุกเลยนะ ไม่เห็นแกจะเคยมาจงมาจ๋าทีนึง แปลกอ่ะ ผมนี่กูใส่คืนนอนฝันร้ายแน่เลยนะ อิลูมิเนต พี่ลองอีโมดิจะได้รู้ว่าอยู่ไหน โอม อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หนูอีโมละ ไหนวะ ตุ๋ย อ้อม พี่อ้อมไปนู่นต้นหัวพี่อยู่นี่แกวิ่งหนีไปนู่น หอยหลอด โอมออคิว หอยแครงหอยเชลล ยำหอยตะแคงได้ไหมครับ ไปเปิดประตูไปทั่วเลยเนี่ย เฮ้ยกระต่ายเตรียมไม่มีแล้วเนี่ย กำนางไปหมดแล้วอ่ะเฮ้ยกำมาทางนี้ ไปทำไข่นะ มอนยังฆ่าไม่หมดเดินไปนู่นเลย โอมออคิว พี่หนูไม่ได้อ้อนแล้วหนูอยู่นี่ หอย แล้ว หลา ครบรอบแล้วน่ะ เลสโอมละอองแสงฟื้นฟูโอมรักษาสวรรค์ พี่มาทางนี้หน่อยดิ จำเฟซผมเหรอครับอะโวคาโนดิน A V O C A โห NO นางถึงกับแจกเฟซใน D คลิปเลย I เลย N กามแม่น แจกผู้ชายด้วย ดีก็จะเอาเบอร์ด้วยนะฮะผมจะแจกเบอร์เอาเลขที่บ้านฮะไม่ต้องเอาเบอร์ได้เอาเลขห้องผมไปเลยนะฮะมาหาได้เลยจำเอาอย่างนั้นไปเลยดีกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลา คนแห่งแสง ผมสปอร์ตเขาบอกให้ ติดต่อนอนน้อยได้เลยนะครับ น้อยนอนน้อย นอนน้อยบอกเตะ9 ครั้งเตะอยู่3 ทีนะ โอเวอร์คิวสอนแสงพัฒนาการอิลูมิเนตโอมคนแห่งแสง อยู่
โอ้โหรีเวิร์สให้โอ้โหใจบุญจัง MP ฉันมันเหลือเยอะ ใช้ไม่สนแล้วเงี้ย ไม่กลัวเปลือง มีซับเหลืออยู่ไงไม่จะไม่เห็นเคยได้กับเขาเลยวะหนอนน้อย หนูเพิ่ง อา ซับ ครับจริงๆ หนู อ่ะ เพิ่งซับให้พี่ไปเองนะ โอ้โหไม่จริงอ่ะ ไม่จริง งั้นมารอดูในคลิปได้เลยอ่ะมีซับเหลืออยู่ไงไม่จะไม่เห็นเคยได้กับเขาเลยวะหนอนน้อยดีไงลำเอียงมากเลยไม่เห็นหนอนน้อยอยู่ในสายตาเลย ผมบังก็มีแล้วพี่ เหลือที่ไว้ให้พี่เด่นบ้างคือบางมีทั้งหมดเลยแต่พี่ไม่เกิดนะ ใช่ อยู่ไหนวะน่ะโอ้ยเจอมันสัก ระบาย เอ้ย นี่ไงนั่น หน้าแดงแล้ว ทำหน้าแดง ก็ขืนเดี๋ยวว่าไปหาไอ้ และอิลูมิเนตออลเฟสดิวแสงแผดเผาไลฟ์สไตล์ บอกเลยเสียงคณะเหมือน กามหล่อสิไม่ต้องมาแอบปลื้มหนอนน้อยนะ หนอนน้อยน่ารักอยู่แล้ว ผมเล่นเกมไม่เปิดเสียงเลยเนี่ย กระเทยบ้าเลยนะผมนี่รับสมัครสาวเด็กนักเรียนไม่มีค่าเทอมเลย อ๋อเมื่อคืนเหรอพี่ ใช่ โอเวอร์ฮิลไลฟ์สไต สาว ล์ ไหนไม่มีค่าเทอมลูกสาวมาหาพี่ได้เลยนะ เอามาแบมือแบบ พยายามแต่ชุดลูกสาวมาหาพี่อยู่ ลูกสาว เลสทึบอิลูมิเนต ที่ไม่ว่าปรับแสงสว่างเลสทึบอิลูมิเนตมารับแกะกัน เดินเข้าไปดีเดินไปดีเดิน โอ้ย ดิ ถุย เดิน อย่าหลับดิ หอย หนูไม่ได้หลับ ให้เดินใช่ไหม หนูไม่ได้หลับพี่ เฮ้ยเอ้ยมันถึงได้อ่ะ ทึบ พี่แมวน้อยเหรอ กาม ตัวใหญ่กว่าพี่อีกนะ กามผมยังไม่โต มันจะไม่โต เลสทึบอิลูมิเนตทึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอนน้อยหัวทิ่มอย่าจิ้มหนอนน้อยจิ้มหนอนน้อยเต็มหน้ายางครับยางยางยางนะยางยางอี ยัง ก ยัง ยางอี ยัง ก ยัง ยัง เต้น ยัง เต้นเต้น ยาง จะตายคนแล้วเนี่ย ยังไม่ช่วย ออมจงฟื้น อ๋อย ออม ไปชุบแล้วพี่ ออมแสงฟื้นฟู โอ้โหชุบไปหิวเลยพี่โอ้โหแล้วใจสุดยอดมากกดหมูแม่ โอ้ยโอ้ย เอาจริงเลยนะ ไม่บอกไม่กล่าวสักค ผมมีน้ำใจครับถุย ำเฮ้ยคิวหน่อยเร็วรีเวิร์สก็ได้เร็วจีเต้นทำไมเล่าเฮ้ยจะตาย ดูหมัดนี้แหละเต็มหน้า เล็งหน่อยขอต่อยทีนึง
จะตายแล้วเนี่ย หายหมดแล้ว ไม่ง้อไม่โดนอ่ะ จนที่ที่เธอ อิลูมิเนต หิวสิเฮ้ย ไหนบอกไม่ง้อครับ ต้องง้อแล้วเนี่ย จะเอาดาวแวนมาแล้ว เจอเด็กแว้นอู้ต่อยดอกนี้ เข้าตัวเองเลย22ต่อยเฮลมีเฮลมีดี อยู่ไหน เฮล เนี่ย มี พี่อ๋อ อยู่ข้างซ้องเฮลมียังยัง ดาวอยู่ ยังยังอีก แล้วกูดาว ยังอีกเฮลมีพีซ พี่ดินถ้าหนูหิวพี่ห้ามตีมอนนะโอเคปะ เฮ้ย ไม่เคมผมสู้ แส ไม่ ด ได้ งว่า บอกให้ จะฆ่ากูซะนะจะฆ่ากูแล้ว วางแผนแล้วนะ เฮ้ยเลือกแล้วสิเวละเฮ้ยนายทำไมนายทำอย่างนี้ โอ้โห ไม่ได้พกเลือดมาซะด้วย เอ้ยยัง ยังยัง ยังอีก เธอยัง เฮ้ย อิลูมิเนต ทุกทีดิ เฮ้ย หนอนน้อยโชว์สดนะ พี่ดิน ผมรู้พี่ดินเก่ง พี่ดินฆ่าเลย เราจะเป็นคนปิดฉากนี้เองเราจะเป็นคนปิดฉากนี้เอง เสียใจครับด้านเมจแต่สุดท้ายก็เป็นของฉัน ฉันจะเป็นคนปิดฉาก เฮ้ยเหนือไม่ถึงอีกโอ้ย พี่ดินรู้แล้วไอ้ฆ่ามันพี่ดิน ทึกเรียบร้อย พี่ดิน เอออย่านะฮะเด่นถูกนอนน้อยจำไว้ โอ้ยอนุบิตอบด้วยอ่ะผมจะเอาอะไรไปเลยนะครับบอกมัมมี่ไม่ให้นอนน้อยด้วยกัน นางกับกิวนางไม่ยอมโผล่แคมป์อ่ะ เอ้าจะไม่รู้เหรอ หนอนน้อยได้วิ่งมาถึงแล้วฮะโอ้โหหนอน โอ้โห น้อยใส่ลูกชิ้นใส่หัวอะ ลูกชิ้นไม่พักกัน เรื่องครับนั้นรับเป็นยกให้หนอนน้อย นะคะนี่คือสภาพของหนอนน้อยหลังที่ไปตะลุย อโนเบะ นี่ปลาวานกลายพันธุ์ โอ้โหปลาวานกลายพันธุ์ ไปเข้าเคาะลดน้ำหนัก ข้าวหอมมะลิ อีกตัวน่าเป็นข้าวกล้องเลย เฮ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วโอ้โหมาบอกลากันหน่อยดี บ๊ายบาย ยัง ได้มัน เดี๋ยว ไม่ ต้องบอกว่าซายูนาระ